สวัสดีครับนี้ก็ตอนนี้8:54 นาทีที่แอตแลนตาอเมริกานะฮะอากาศที่นี่ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วมันเริ่มมีฝนมีทำนายว่าเดี๋ยวฝนคงจะตกเยอะนะฮะแล้วก็ออกไปวันนี้ก็มืดๆนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าสัญญาณวันนี้มันจะดีแค่ไหนเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าฝนตกมาบางทีที่นี่มันไฟดับนะฮะเจอมาอยู่เรื่อยๆก็ลองคุยกันไปก่อนนะครับถ้าไฟดับก็บ๊ายบายแล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้าไฟดับนี่มันต้องใช้สัญญาณจากมือถือซึ่งก็อืมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไรอยู่ดีนั่นแหละเป็นไงตอนนี้ผมก็เห็นมีคนบอกนะครับว่าเอ่อคนไปออกรายการหรือว่ามีลงข่าวลงอะไรสักที่หนึ่งว่าไอ้ตัววัคซีนโควิดฉีดไปแล้ว3เข็มมันก็จะทำให้มีมะเร็งเพิ่มมากขึ้นนะโดยแหล่งเนี่ยมาจากวิจัยที่ญี่ปุ่นดูค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนเวลาได้ยินคำแรกเลยโอ้โฮดีแล้วโชคดีที่ฉันไม่ได้ไปฉีดนะเห็นไหมเขาบอกแล้วว่า3เข็มฉีดไปแล้วเป็นมะเร็งแล้วตายเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โอ้แต่วิจัยนี้ออกมาจากญี่ปุ่นเลยนะเป็นประเทศที่น่าเชื่อถือได้อย่างยิ่งนะครับแล้วก็ยังมีการอ้างอิงงานวิจัยตัวนั้นอยู่ซึ่งผมก็เคยอ่านไปแล้วเดือนพฤษภาคมนะครับแต่พอย้อนไปดูเนี่ยงานตัวนี้ตีพิมพ์เมื่อวันที่8เมษายน มีคนเอามาพูดหลังจากนั้นแล้วผมก็เอามาอ่านให้ฟังนะว่ามีช่องโหว่มหาศาลเลยปรากฏว่าเดือนมิถุนายนไม่พ้นครับถูกถอดถอนไปแล้วลิงก์งานวิจัยดังกล่าวที่คนคนนั้นเนี่ยเขาแปะไว้ในข้อความของเขาเนี่ยกดเข้าลิงก์ทางนั้นเลยครับกดเข้าไปปุ๊บก็เจอเลยครับว่างานวิจัยเขียนว่าถูกถอดถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับงานวิจัยถูกถอดถอนเนี่ยมันมีไม่กี่อย่างนะอ่าข้อแรกนะต้องบอกว่า อันที่เป็นไปได้ยากที่สุดคือคนที่เขาเขียนงานวิจัยเนี่ยถอนด้วยตัวเองนะครับคนเราเนี่ยอยู่ๆโดนถอนมันไม่ใช่เรื่องดีหรอกแล้วก็ไม่มีใครที่อยากจะถอนด้วยนะครับเพราะว่าถอนไปมันเสียชื่อนะครับแล้วก็เหตุผลที่ถอนเนี่ยมันมีแค่อย่างเดียวเลยก็คืองานวิจัยเนี่ยมันมีปัญหา ถ้าเกิดคนทำเป็นคนถอนเองเนี่ยแสดงว่าเขาเห็นปัญหาก่อนตั้งแต่แรกแล้วแบบเฮ้ยมาจับได้ตอนทีหลังว่าเฮ้ยมันมีปัญหาถ้าเราไม่รีบถอนตอนนี้เราโดนสั่งถอนแน่นอนปรากฏว่าอันเนี้ยโดนสั่งถอนนะไม่ใช่เป็นคนทำวิจัยเขาเป็นคนถอนเองเพราะว่ามันมีการร้องเรียนไปทางงานวิจัยของงานที่เนี่ยมีการร้องเรียนไปจากคนหลายๆคนว่ามันทำแล้วมันมีปัญหาเยอะนะครับ พอหลังจากนั้นก็มีการตั้งคณะกรรมการมาสอบเลยว่างานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับสรุปว่ามันผิดพลาดเยอะนะอคติเยอะทำไม่ดีสรุปเกินจริงไปเยอะก็เลยโดนถอดออกไปโดยปริยายในเดือนมิถุนายนแต่ว่าคนที่เอามาโพสต์เอามาพูดกันเนี่ยหรือลงช่องยูทูบไม่นานนี่เองเพิ่งลงไปเมื่อ2วันที่แล้วเองครับเดือนกันยายนนี่แหละนะดังนั้นงานวิจัยตัวเนี้ยถูกถอดไปแล้ว3เดือน แต่คนไทยหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเห็นด้วยคนที่มาพูดเนี่ยมีตำแหน่งแห่งหนที่ค่อนข้างที่จะดีใช่ไหมมีตำแหน่งใหญ่นะเป็นคนดังเอ่อมีชื่อเสียงดังนั้นก็เลยเชื่อไปก่อนโดยไม่มีแม้แต่จะกระทั่งกดเข้าไปดูสักนิดอันเนี้ยถ้ากดเข้าไปดูแล้วอ่านแค่ตัวข้างหน้าเนี่ยนะคุณก็จะรู้แล้วว่างานวิจัยนี้มันโดนถอดออกไปนะแต่แน่นอน คนที่คอยสนับสนุนนะครับหรือริ้วล้อต่างๆสิ่งที่เขาจะพูดก็คือโอ้งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยนะมันโดนถอดเพราะว่านายทุนโดนถอดเพราะว่าบริษัทยาสั่งถอดโดนถอดเพราะว่าสิ่งเหตุผลต่างๆนานาที่ไม่ใช่เพราะว่างานวิจัยมันไม่ดีหรอกแต่ว่าเขาต้องการจะแกล้งเขากลัวเสียผลประโยชน์มันก็แถไปได้เรื่อยๆเนาะหลักฐานอย่างนั้นก็ไม่มีถูกไหมครับอืม ถ้าเกิดเขาตีพิมพ์ในสิ่งที่คุณอยากจะฟังเนี่ยเขาก็คุณก็เชื่อใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขาโดนถอดคุณก็จะไม่เชื่อขึ้นมาทันทีเออพอตอนตีพิมพ์บอกว่าโอ้โฮงานวิจัยนี่นะมันดีมากเลยทางวารสารก็ถึงรับไปนะครับแล้วก็ฟังไปฟังมาบอกว่าโอ้วารสารเนี่ยดีนะใจกว้างนะครับแล้วเขาก็เป็นวารสารที่พูดความจริงเขาเลยเอางานวิจัยของเราไปตีแต่พอโดนถอดปุ๊บด่าเลยงานวิจัยนี่วารสารนี่ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ คนพวกนี้เขาก็อยากได้ยินเฉพาะสิ่งที่เขาอยากได้ยินRosie Darth Vader ก็นอนอยู่ข้างหลังนี่นะครับหลับไปแล้วเราปล่อยเขาไว้อย่างงั้นดีกว่านะบอสตันอุณหภูมิต่ำกว่า20 องศาแล้วก็กำลังเย็นเลยใช่ไหมครับตอนอยู่บอสตันของผมเนี่ยถ้า
เมื่อไหร่แตะ14องศาเนี่ยจะถือว่าหนาวแต่ก่อนหน้านั้นยังโอเคอยู่ใส่เสื้อธรรมดาเดินไปเดินมาได้แต่ถ้าต่ำกว่า14แล้วก็ไม่ค่อยชอบแล้วมันเย็นยิ่งต่ำกว่า10ไม่ได้แล้วต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับแต่ที่นี่นี่คงไม่รู้จะได้ใช้เสื้อกันหนาวบ่อยแค่ไหนเนาะเพราะว่ามันไม่ได้หนาวขนาดนั้นน่ะนะครับอ้อ แต่เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของคนที่ใช้งานวิจัยตัวนี้เป็นหลักใช่ไหมคือผมน่ะอ่านทุกข้อความนะที่เขาเขียนอ่านเสร็จปุ๊บแล้วเขาอ้างอิงงานวิจัยเนี่ยผมก็เอามาแปะให้หมดเลยว่ามันสามารถใช้ในการอ้างอิงอะไรได้บ้างนะครับแต่ที่สำคัญพรุ่งนี้มันกว่านี้ครับ พรุ่งนี้จะมันกว่านี้เพราะว่ามีอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่อวยเนี่ยบุคคลคนนี้อยู่อวยกันไปอวยกันมา2คนเนี้ยนะครับแล้วคนคนเนี้ยก็เป็นไงชอบด่าผมด้วยนะด่าประจำเลยแต่ก็เป็นคนแรงๆหน่อยนะครับก็เป็นคนค่อนข้างแรงนะไม่จบง่ายๆนะคนนี้นะคือเพื่อนผมก็เตือนมาแล้วแหละเพราะว่ารู้จักกันดีแล้วก็คนนี้เป็นคนที่รู้จักกันในแวดวงอ่าแพทย์ด้วยรู้จักกันดีเลยนะครับ แต่มีการมาโพสต์ทางวิทยาศาสตร์ใช้คำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ที่มันเข้าใจยากๆอะเนาะแล้วก็เวลาคนมาโพสต์แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คนอื่นที่ไม่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เห็นว่าเนี่ยเห็นไหมเขามีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มีคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ที่มันยากๆเนี่ยแล้วไม่ได้มีแค่คำเดียวนะมีหลายคำต่อๆกันเป็นขั้นเป็นตอนมีการคิดแบบเป็นระบบระเบียบเหมือนวิทยาศาสตร์เป๊ะเลยนะแล้วบอกว่าไอ้ตัววัคซีนเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดมะเร็งได้ด้วยกลไกต่อไปนี้1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็มีงานวิจัยอ้างด้วย2อัน เดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ดูเลยแต่ละข้อว่ามันเป็นอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่านะการอ้างมันถูกต้องแค่ไหนแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาในรูปแบบของอาจารย์ในการตรวจข้อสอบผมจะเอาบอกว่าสมมุติมีคนคนหนึ่งมีนักเรียนของผมเนี่ยส่งกระดาษคำตอบมาว่าจงอธิบายว่าวัคซีนสามารถทำให้เกิดมะเร็งได้หรือไม่อย่างไรให้10คะแนนอะเอากระดาษคำตอบส่งมาแล้วผมเป็นคนตรวจนะ เราจะตรวจอย่างตรงไปตรงมาเราไม่ได้ตรวจแบบว่าขี้โกงหรืออะไรทั้งสิ้นนะเราก็จะพิจารณาคำพูดไปทีละอัน2อันนะครับว่าเราจะให้เขาได้กี่คะแนนเนาะรอเตรียมฟังวันพรุ่งนี้เพราะว่ามันจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวหน่อยเหตุผลที่มันต้องยาวเพราะว่าผมต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าไอ้ศัพท์พวกนั้นมันแปลว่าอะไรกันแน่นะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของคำศัพท์พวกนั้นอยู่แล้วนะครับหรืออ่าความรู้เราเท่ากันเนี่ยผมก็ไม่ต้องอธิบายยาวขนาดนั้นนะ แต่แน่นอนคลิปที่จะปล่อยวันพรุ่งนี้นี่สำหรับบุคคลซึ่งต้องการที่จะมีปัญญาเท่านั้นนะคนที่อยากจะฟังอะไรที่มันจบรวดรัดเร็วก็คงไม่เหมาะสำหรับการฟังวันพรุ่งนี้นะอืมแต่อยากจะชี้ให้เห็นถึงว่าเวลาที่เราอ่านอะไรหรือฟังใครมาเนี่ยแล้วเราอยากจะได้ข้อความที่มันชัดเจนสั้นๆขาวกับดำเลยเนี่ยนะ มันเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ทำให้เราอะโดนหลอกได้ง่ายแล้วก็หลงเชื่อใครได้ง่ายนะครับการที่เราเข้าใจวิธีในการวิเคราะห์ข้างหลังมันนี่แหละสำคัญมากๆนะครับแล้วก็หลายครั้งพอเราเห็นมีคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์มีงานวิจัยมาแปะเต็มไปหมดนะครับมีการเขียนให้ดูน่ากลัวเราก็จะเชื่อมันไปก่อนเนาะเชื่อไปก่อนเลย ทั้งๆที่คุณไม่ได้เข้าไปอ่านเลยสักตัวหนึ่งนะแบบนี้แหละครับที่จะโดนหลอกง่ายๆนะครับและที่สำคัญพอเขาใช้คำศัพท์ดูน่ากลัวเราก็ไปอวยเขากันใหญ่อย่างงู้นอย่างงี้แต่พอผมใช้คำศัพท์น่ากลัวแบบเขาบ้างมีครับริ้วล้อมาด่าผมโอ๊ยทำไมถึงไม่เคารพเขาทำไมถึงไปว่าเขาแบบนั้นล่ะทำไมถึงใช้คำศัพท์แบบนี้อันนี้มัน clickbait หรือเปล่าอันนี้มันเป็นคำที่ทำให้คนอ่านแล้วกลัวหรือเปล่าเดี๋ยวคุณไปว่าเขาเสียก่อน คนที่ทำคนแรกเนี่ยไม่ใช่ผมนะเขาแต่ถามว่าทำไมผมต้องทำก็เพราะว่าถ้าผมทำปุ๊บเนี่ยคนมันจะเริ่มสนใจไงเริ่มสนใจแล้วทำไงผมก็จะลากคนที่เขาสนใจเนี่ยมาฟังในเหตุผลที่มันสมควรจะต้องฟังเพราะคนพวกนี้เนี่ยนะถ้าไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรกระตุ้นอารมณ์เขานะไม่สนใจฟังอะไรทั้งสิ้นน่ะแล้วก็ไม่ได้ฉลาดอะไรขึ้นมาผมจงใจที่จะเปลี่ยนคนกลุ่มกลางๆที่มันไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วมันอะไรเป็นอะไรกันแน่แต่ยังยอมรับฟังเหตุผล ส่วนคนที่ยังไงเชื่อฟังหัววัคซีนมีปัญหาไม่ฟังทั้งสิ้นน่ะใครพูดว่ามันดีปุ๊บข้าพเจ้าด่าทันทีแล้วก็จะอ้างว่าเนี่ยแต่ฉีดแล้วร่างกายฉันไม่ปกติแต่ฉีดแล้วทำไมคนรอบข้างเขาตุยไปหมดเลยทำไมคนนั้นเป็นอย่างงี้มีประสบการณ์ส่วนตัวเต็มไปหมดทำไมคนนั้นเป็นแบบนี้ทำไมฉันได้ข่าวแบบนี้สมัยก่อนไม่เห็นเคยได้ข่าวแบบนี้มาก่อนเลยอ้างสารพัดแบบเนี้ยนะแต่ถามว่าไอ้คำที่สิ่งพวกเนี้ยทั้งหมดผมมีคำอธิบายไหมมีครับแต่ผมพูดไปไม่เห็นมีใครฟังเลย
เคยอธิบายไปหมดแล้วด้วยนะว่าทำไมเราถึงเจอมันมากขึ้นซึ่งจริงๆไม่ได้เจอมากขึ้นนะทำไมร่างกายเราถึงไม่ปกติอาผมเคยอธิบายไปแล้วด้วยนะแต่คุณไม่ฟังเองอธิบายไปก็แถไปเรื่อยดังนั้นผมก็เลยเลิกอธิบายมันเสียเลยเสียเวลาผมนะครับอืม วันนี้เสื้อสวยเสื้อเป็นเสื้อของโรงเรียนเก่าครับ Saint Dominic ผมรุ่น31เอ็ดเนาะเป็นโรงเรียนที่ก็ผลิตดารามาหลายคนน่ะดารานักการเมืองนักนักธุรกิจแวดวงต่างๆนะครับอืมเยอะแยะไปหมดสัปดาห์นี้ Live Member วันไหนไม่แน่ใจเหมือนกันครับอาจจะสุดสัปดาห์มั้งครับวันศุกร์หรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเนาะวิจัยตีพิมพ์มีวิธีในการคัดกรองอย่างไร จริงๆเนี่ยวิธีในการคัดกรองเนี่ยมันมันควรจะต้องมีคนมาอ่านโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเขาก็จะส่งงานวิจัยตัวต้นฉบับเนี่ยให้กับหมอหรือคนที่เฉพาะทางด้านนั้นเป็นคนอ่านก่อนถ้าอ่านแล้วยอมรับก็จะให้รับการตีพิมพ์นะครับปัญหาก็คือว่าหมอที่อ่านเนี่ยมันไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นหมอคนเดิมเสมอไปนะแต่จะเป็นหมอในวงการนี่แหละใครก็ได้ที่ว่าทางวารสารเขาเห็นว่าคนคนนั้นเชี่ยวชาญด้านนั้นเขาจะส่งให้คนนั้นอ่านนะครับ มันก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยให้ผ่านง่ายๆโดยไม่สนใจเออๆให้มันผ่านๆไปโดยไม่อ่านด้วยซ้ำไปบางทีคนอ่านก็แบบเฮ้ยฉันอ่านไม่รู้เรื่องว่ะตอนแรกรับงานมาแล้วแต่อ่านเข้าไปแบบมันแปลว่าอะไรวะอ่านไม่เข้าใจคงดีแล้วมั้งผ่านไปถ้าเกิดว่าฉันเขียนอะไรที่บอกว่าฉันอ่านไม่รู้เรื่องเนี่ยโดนด่าแน่นอนเลยหรือโดนดูถูกว่าอุ๊ยไม่รู้เรื่องแล้วรับงานทำไมตั้งแต่แรกนะเขาก็จะไม่ได้แล้วเขาจะมีความรู้สึกต้องเขียนต้องยอมรับจะอะไรก็แล้วแต่จะไปว่างานวิจัยชิ้นนี้มันไม่ดีมันก็ทำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาอ่านไม่ออกไม่เข้าใจ อาทำไมผมรู้ไหมเพราะว่าผมก็เคยเป็นหนึ่งในรีวิวเวอร์ที่รีวิวไอ้งานพวกนี้ให้คนอื่นเขาอืมเวลาเขาให้ผมรีวิวเนี่ยผมก็จะอ่านก่อนเลยว่าหัวข้อมันเป็นประมาณไหนผมมีความเชี่ยวชาญพอไหมที่ผมจะวิจัยวิจารณ์งานเนี้ยผมก็ถ้าโอเคมีพอก็จะเอามาอ่านเสร็จปุ๊บเขาอ้างอิงอะไรผมก็จะไปค้นมาทั้งหมดเลยว่าสิ่งที่เขาอ้างอิงเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ตอบหรืออธิบายสิ่งที่อยู่ในวิจัยของเขาได้หรือไม่ ผมทำอย่างนี้กับทุกอันต่อให้เขามี100 reference ผมก็จะไปค้นมาทั้ง100อันผมไม่เคยปล่อยอะไรพวกนี้ให้แบบอุ๊ยอ้างอะไรมาก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีเนี่ยอ้างมาเยอะๆใช่ไหมพอไปค้นไม่เห็นมันเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เขามาอ้างเลยเหมือนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่าบางทีมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกันนะสิ่งที่เอามาอ้างเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะงั้นผมก็จะมีเรื่องพวกนี้นี่แหละที่เราไปค้นมาอืม แล้วทีนี้พอสมมุติว่าเขาปล่อยผ่านให้ตีพิมพ์ไปได้ก็ไม่ได้แปลว่าตีพิมพ์แล้วมันจะอยู่บนนั้นตลอดไปนะเพราะว่าถ้าเกิดมีคนทักท้วงมาหลังจากตีพิมพ์ไปแล้วว่ามันผิดตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะไปหมดถ้ามันมีคนร้องเรียนไปเยอะๆเขาก็จะเริ่มมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วไปดูซิว่ามันผิดจริงหรือเปล่าถ้าผิดจริงก็ต้องถอดถอนออกซึ่งก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับอืม นั่นแหละเหมือนกับที่ผมเคยเล่ากรณีของนักวิทยาศาสตร์อิตาเลียนหมออิตาเลียนคนหนึ่งเป็นหมอหัวใจอยู่ที่ Brigham and Women's Hospital นะครับแล้วเขาเป็นเจ้าพ่อทางด้าน stem cell ของหัวใจนะทำออกมารายแรกของโลกเลยนะว่ามันมี stem cell ได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้สรุปว่ามีคนไปตรวจเช็กข้อมูลทั้งหมดว่าอุ๊ยนี่โกงข้อมูลขึ้นมาทั้งหมดเลยงานวิจัยที่ตีพิมพ์ไปแบบเป็น10ๆเรื่องในวารสารระดับโลกอะใหญ่กว่าวารสาร Serious อีกลงใน Nature ลงในอะไรพวกเนี้ยสรุปว่าไม่จริง ก็โดนถอดออกหมดเลยครับทั้งๆที่ตีพิมพ์ไปแล้วโดนถอดโดนยึดตำแหน่งโดนไล่ออกโดนครบทุกอย่างเลยก็เป็นแบบนั้นได้นะครับแต่ถ้าเป็นเมืองไทยโดนถอดถอนตำแหน่งโดนไล่ออกนี่คงจะไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมีเรื่องหลายๆเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อเมริกานี่ไม่ได้เลยนะครับถ้าคุณมาทำอย่างนั้นเนี่ยหรือคุณมาพูดแบบเนี้ยโดนแล้วล่ะครับเนาะหาหมอนอกจากแจ้งชื่อยาประจำแล้วต้องแจ้งปริมาณที่กินต่อวันช่วงเวลาที่กินหรือเปล่า โดยทั่วไปแจ้งแค่ชื่อยาพอครับแต่ถ้าเกิดว่าบางครั้งที่มันเกี่ยวข้องกับโรคจริงๆเนี่ยหมอเขาก็จะถามเองว่าเฮ้ยเรารู้ขนาดหรือเปล่าถ้าเรารู้น่ะดีรู้เยอะดีกว่าไม่รู้นะครับถ่ายยากลำบากถ่ายแข็งต้องทำยังไงเคยตอบไปแล้วอะครับข้อแรกก็คือคุณต้องกินน้ำให้ได้วันละ2-3ลิตรก่อนนะครับแล้วก็กินพวกกากใยจากผักอะไรเยอะๆขึ้นนะครับถ้าทานแล้วมันยังไม่ถ่ายก็ต้องกินยาถ่ายครับเนาะยาถ่ายก็ตัวไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าทานแล้วมันโอเคสำหรับคุณนะครับ ข้อมูลการจัดเก็บรักษาของคนไข้เก็บไว้กี่ปีก่อนลบทิ้งโดยทั่วไปประมาณสัก10ปีครับแต่บางที่ก็จะนานกว่านั้นบางที่ก็จะสั้นแต่ส่วนใหญ่ประมาณ10ปี
แม่เป็นเบาหวาน12ปีไม่กินยาไตยังดีอยู่ถ้าไม่กินจะมีผลอะไรในภายภาคหน้ามันขึ้นอยู่กับคุณคุมได้แค่ไหนครับถ้าคุมได้ก็ไม่มีผลอะไรแต่ถ้าเกิดคุมไม่ได้แล้วล่ะก็จะมีผลต่างๆตามมาเช่นมันขึ้นตานะครับทำให้ตามันบอดไปเลยถ้ามันบอดแล้วบอดเลยนะครับแก้ไม่ได้ถึงตอนนั้นจะมาเสียใจอยากจะรักษาก็ไม่ทันแล้วนะครับทำให้มีความเสี่ยงต่อหลอดเลือดหัวใจกับหลอดเลือดสมองมันตีบตันไปนะฮะหรือโรคไตในอนาคตก็จะมีปัญหาได้ส่วนที่บอกว่าไตยังดีนี่ผมไม่แน่ใจว่าวัดยังไง ค่า eGFR ยังแบบอยู่ที่100อยู่หรือเปล่าหรือว่าตรวจมาแล้วมันได้แบบ70แต่หมอเขาบอกยังดีอันนั้นก็ไม่ดีแล้วนะครับแต่มันอาจจะไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นว่ามันเสียไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ตอบไม่ได้ครับขึ้นอยู่กับว่าคุณแม่ของคุณเนี่ยคุมได้เท่าไรถ้า A1C มันต่ำกว่า6.5ถือว่าคุมได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่คุณใหม่ก็ตอบไปแล้วนะตอบเรื่องของ reviewer ต่างๆคุณใหม่เนี่ยคงเคยเป็น reviewer มาหลายอันอยู่แล้วแหละ อยู่เซนนอลถึงมไหนอยู่ถึงม3ครับแล้วหลังจากนั้นไปเข้าตรีอุดมครับแต่ก็ยังกลับมาโรงเรียนเก่าอยู่ดีนะกลับมาเจอเพื่อนๆนี่แหละฮะผู้ป่วยมะเร็งได้รับวัคซีน Astra Pfizer หลังจากแล้ววัคซีนมีความรู้สึกเหนื่อยอยู่ระยะหนึ่งแต่ตอนนี้ร่างกายปกติบางทีมันต้องไปหาเหตุผลอื่นก่อนนะฮะเพราะว่าวัคซีนเนี่ยสิ่งที่มันทำให้เกิดได้นะคือกรดไหลย้อนอันเนี้ยเจอบ่อยมากไม่รู้จะแบบเจอบ่อยเพราะว่าอะไรเหมือนกัน ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนนะแต่ตอนฉีดเข้าไปเสร็จเนี่ยวันนั้นหิวมากเลยหิวแบบกินเยอะเลยรู้เลยว่าถ้าเกิดคนไหนมีกรดไหลย้อนมันคงกำเริบแน่ๆแหละตอนนั้นนะฮะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามีกรดไหลย้อนแล้วไม่ได้รักษาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือบางคนมีแน่นหน้าอกบางคนมีอาการไอบางคนมีอาการเหนื่อยเรื้อรังแล้วถ้ามันยิ่งเป็นแล้วไม่ได้ไปหาเหตุผลไม่ได้รักษานะคิดว่าเอ้ยมันคงเป็นเหนื่อยจากวัคซีนแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเหนื่อยจากกรดไหลย้อนแล้วไม่ได้รักษานะคราวนี้ลากยาวเลย ผ่านไปเดือน2เดือนก็ไม่หายเพราะกรดไหลย้อนมันเป็นแล้วมันจะเป็นไปเรื่อยๆนี่แหละจนกว่าคุณจะไปจัดการกับมันนะครับอืมขอบคุณคุณ Wonder Richie นะครับส่งสายฟ้ามานะดูข่าวทองของแม่ตั๊กหรือเปล่าดูคร่าวๆครับที่ออกโหนกระแสใช่ไหมครับดูคร่าวๆแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับผมนะผมก็ดูเอาสนุกเฉยๆนะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาทาง TikTok ด้วยนะครับมาดูผมครั้งแรกก็สวัสดีครับมาดูครั้งแรกเราให้ลูกโป่งไว้ก่อนนี่ช่องผมจะมีคนอยากได้ลูกโป่งหลายคนนะเราให้บางทีเราก็ให้ฟรีบางทีเราก็ต้องไม่ให้ฟรีเนาะรีวิวเวอร์ที่มีเชี่ยวชาญจริงก็มีนะครับใช่ฝีที่ปลูกมาตั้งแต่2ขวบทำไมตอนนี้อักเสบอันเนี้ยไม่ปกติแล้วต้องไปตรวจครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่จากฝีที่ปลูกนะมันต้องเป็นเหตุผลอื่นแล้วเพราะว่าพวกนั้นมันหายแล้วหายไปแล้วครับยกเว้นว่าถ้าเกิดว่าคุณมีอาการติดเชื้อหรืออักเสบจากเหตุผลอื่นที่นั่นก็จะเป็นซ้ำได้อีกเนาะ ได้ฟังคลิปถอนงานวิจัยแล้วอธิบายเปรียบเทียบเข้าใจมากก็ดีครับเราต้องเข้าใจนะงานวิจัยเวลาผมอธิบายเนี่ยมันจะนานหน่อยนี่แหละเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของการอธิบายงานวิจัยออกยูทูบมันนานนะแล้วถ้าคนมันจะเบื่อเสียก่อนถ้าเกิดว่าใครที่ตามไม่ทันก็จะเบื่อนะครับแต่ผมพยายามอธิบายให้มันช้าเข้าใจง่ายแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันยาวเกินไปสำหรับบางคนที่สมองเขารับไม่ไหวเนี่ยเขาก็ไม่เอาอะพูดอะไรก็ไม่รู้นะ อย่างเช่นถ้าเกิดส่งคลิปที่ผมอ่านงานวิจัยตัวนั้นน่ะที่โดนถอดออกไปให้คนอื่นเขาฟังนะถ้าเกิดเป็นคนที่แบบเฮ้ยฉันรากหญ้าฉันอยากจะฟังอะไรง่ายๆฉันจบมาแค่ป1อย่างเงี้ยโอเคอย่างงั้นอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่คุณรู้อะไรไหมเวลาผมอ่านงานวิจัยให้คนอื่นฟังเนี่ยผมจงใจพูดให้คนระดับจบป6เข้าใจได้ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจเนี่ยมีอยู่2อย่างอย่างแรกนะคุณยังไม่จบป6คุณจบต่ำกว่านั้น อย่างที่2สมาธิคุณไม่ดีพอที่จะฟังอะไรยาวๆแบบนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นแหละนะถ้าสมาธิไม่นานพอมันมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าชีวิตคุณเป็นคนโดนหลอกง่ายอะอะไรที่เป็นการพิจารณายาวๆคุณตัดออกจากสมองหมดเลยขอสั้นๆคอลเซนเตอร์โทรมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณกำลังจะได้เงินนะคุณให้โอนไปเท่านี้เชื่อเลยไม่ไปค้นต่อเสียเวลาฉันค้นใช่ไม่ใช่โดนหลอกไปเลยนะเนี่ยพวกเนี้ยแหละ วัคซีนมีเชื่อ2กลุ่มเชื่อว่าดีกับไม่ดีตอนนี้มันมีตัวกลุ่มตรงกลางด้วยครับกลุ่มที่บอกว่าฉันก็ฉีดมาแล้วเลยกับบางคนก็บอกว่าฉันไม่เคยฉีดมาก่อน
ก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าวัคซีนโควิดจะดีไม่ดีรอคอยฟังในอนาคตหรือชอบบอกว่าฟังหูไว้หูอาหรือหมอก็มี2แบบแบบหนึ่งก็ต่อต้านบางแบบก็บอกว่าสนับสนุนวัคซีนไอ้คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แต่จริงๆคืออะไรรู้ไหมในหัวลึกๆอะคือไม่เห็นด้วยกับวัคซีนหรอกไม่ได้อยากฉีดต่อต้านอยู่ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเฮ้ยจะต่อต้านได้ยังไงในเมื่อฉันฉีดมาแล้วอะฉีดมา2-3เข็มแล้วด้วยแล้วแล้วคุณจะฉีดต่อเปล่าล่ะถ้าบอกหมอให้คุณไปฉีดวันนี้ ตอบให้ได้เสียก่อนนะครับคำตอบส่วนใหญ่ก็คือไม่ถามว่าทำไมถ้าลงไปลึกๆจิตใจคนพวกนี้นะมันก็คือในหัวมันเริ่มไขว้เขวแล้วได้ยินมาบ่อยๆว่ามันมีปัญหาแต่ฉันจะไปออกตัวว่าฉันต่อต้านเต็มๆก็ไม่ได้มันเป็นคำที่รุนแรงแล้วอีกที่สำคัญคือฉันฉีดมาแล้วด้วยนะฉันฉีดมาแล้วด้วยก็ต้องฟังหูไว้หูอะเป็นคำกลางๆดีอะนะแต่จริงๆคือต่อต้านอะในหัวนะดังนั้นคนเหล่านี้พอเวลามาคอมเมนต์ ของผมเนี่ยถึงจะฟังดูแล้วสุภาพจริงนะแต่ก็เถียงประจำเลยเถียงแหลกลานเลยเถียงไปเรื่อยๆทำไมอย่างนั้นอย่างงี้อย่างเงี้ยเราบอกโอเคคุณจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่คุณนะผมหยุดแค่นี้แล้วกันเถียงไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วที่สำคัญสิ่งที่คุณถามมาทั้งหมดอะผมเคยอธิบายไปตั้งแต่4ปีก่อนหน้านั้นแล้วสงสัยก็ไปหาเอาเองนะโดนปฏิเสธบทความวิจัยเป็นอะไรที่น่าเศร้าประมาณนั้นแหละ เวลาที่คนไข้ทำ CT สมมุติส่งหาโรค Triple A ที่คุณเป็นอีกแล้วนะครับเวลาดูผลเขาจะเช็กดูทั้งร่างกายไหมไม่ครับว่ามีส่วนผิดปกติอื่นอีกหรือเปล่าดูเฉพาะส่วนที่สงสัยเท่านั้นดูที่ส่วนที่สงสัยเท่านั้นครับดังนั้น CT scan เราจะตรวจหาอะไรเราก็ต้องบอกคนทำให้ละเอียดว่าเราสงสัย Triple A ก็ต้องทำ Triple A protocol ไม่ใช่ว่าเราสงสัย Triple A แล้วไปทำ CT scan สำหรับช่องท้องมันก็ไม่ได้นะมันมองไม่เห็นนะครับ เราต้องบอก Triple A Protocol พอหลังจากทำ Triple A Protocol แต่ว่าเขาก็จะอ่านไปรอบนอกเหมือนกันเช่นว่าเฮ้ยวันนี้อ่านเสร็จปุ๊บแล้วทำไมท้องมันมีก้อนอะไรอยู่นั้นนะเขาก็จะอ่านไอ้ก้อนนั้นมาให้เหมือนกันนะอาแต่มันอาจจะบอกว่ามองเห็นไม่ชัดเพราะว่าสิ่งที่เราทำมันคือ Triple A Protocol เราไม่ใช่ทำช่องท้อง Protocol นะครับมันก็อาจจะต้องไปตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมแล้วแต่ว่าเขาสงสัยอะไรเนาะคุณเจเจขับรถไปฟังไปดีครับขับด้วยมือซ้ายหรือมือขวาเนาะ อย่าไปซิ่งแล้วกันฝนตกนะฮะเดี๋ยวคือบางทีเนี่ยผมไม่ได้กลัวว่าเราซิ่งแล้วจะไปชนอะไรหรอกนะผมกลัวคนอื่นจะมาชนคุณเสียมากกว่าเดี๋ยวนี้เวลาขับรถเนี่ยมันไม่ใช่เราป้องกันตัวเองไม่ให้ไปชนใครอย่างเดียวนะมันต้องป้องกันไม่ให้คนอื่นมาชนเราด้วยถึงบางทีเราขับตรงทางอยู่ๆมันมีใครไม่รู้สวนเลนมาชนเราเฉยเลยก็เป็นข่าวเรื่อยๆหรือบางทีเนี่ยมีหลุมอะตกหลุมรถพังเลยนะครับตอนอยู่เมืองไทยผมขับรถนี่แบบก็น่ากลัวมากอยู่ๆถนนมันจะแบบ ปูนหายไปทั้งแถบอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมากั้นหรือบางทีมันมีแหละแต่มันเล็กๆแล้วแบบเรามองไม่เห็นจนกระทั่งขับมาถึงแล้วเนี่ยถ้าขับซิ่งมาเนี่ยเสร็จเลยรถลงไปในนั้นทั้งคันก็พังไปเลยอะนะเออนี่โชคดีที่ผมแบบขับดูแบบดูถนนดีๆนะมันก็เลยไม่เคยตกลงไปในหลุมพวกนั้นนะแต่มันเคยมีคนที่ตกไปแล้วผมขับผ่านเขาแบบรถพังไปทั้งคันเลยเออน่ากลัวอยู่ วิจัยที่ถูกถอดจะนำไปกับแก้สรุปใหม่ได้หรือเปล่าอ่าไม่ได้ครับ มันจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อตอนช่วงที่คุณยังไม่ตีพิมพ์เท่านั้นนะถ้าคุณยังไม่ตีพิมพ์รีวิวเวอร์เขาดูแล้วบอกว่าเฮ้ยงานคุณมีตรงนั้นตรงนี้รีวิวเวอร์เวลาที่เขาส่งรีวิวกลับไปเนี่ยเขาจะมีอยู่อ่าเป็นขั้นๆเช่นขั้นแรกบอกว่างานคุณห่วยมากอันเนี้ยตีพิมพ์ไม่ได้เลยเรารีเจ็กเลยคุณจะส่งก็ต้องไปส่งวารสารอันถัดไปแล้วคุณต้องไปแก้เอาเองนะเราไม่รับแน่นอนมันผิดพลาดแบบ Major Revision ถ้าเขียนว่า Major Revision ปุ๊บเนี่ยก็ไม่เอาแล้วเราไม่รับนะครับกับ เออ Major revision แต่ยังพอรับได้อยู่อันนี้ก็โอเค Minor revision แก้นิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้าแก้เสร็จเนี่ยเอามาตีพิมพ์ได้คุณมีสิทธิ์ที่จะแก้ในขั้นตอนนี้นะครับแต่ถ้าตีพิมพ์ไปแล้วโดนถอดคุณไม่มีสิทธิ์แก้แล้วครับก่อนที่คุณจะโดนถอดเนี่ยนะมันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือมีคนร้องเรียนมาพิจารณาแล้วเขาไม่ถอดทันทีนะ แต่เขาจะส่งอีเมลไปหา corresponding author นะครับซึ่งเป็นผู้แต่งที่ส่งชื่อมาว่าถ้ามีอะไรให้ติดต่อเขาจะส่งอีเมลไปหาคนนี้เลยโอเค reviewer เนี่ยหรือคณะกรรมการเขาพูดว่างานคุณเป็นแบบเนี้ยคุณจะว่าไงมีข้อเถียงไหมถ้ามีก็เถียงมา editor หรือบรรณาธิการเขาจะฟัง
นะเขาจะอ่านดูโอเคถ้าคุณเถียงมามีเหตุมีผลเขาก็โอเคก็ส่งกลับไปที่คณะกรรมการใหม่เนี่ยเขาตอบมาแบบเนี้ยมันมีเหตุผลนะคุณว่าไงแล้วก็ดูว่าความสองข้างเป็นยังไงถ้าเกิดสุดท้ายแล้วฟังแล้วแบบอ้าวเอ่อคนแต่งเขาไม่สามารถที่จะแจกแจงเหตุผลได้ถูกต้องก็โดนถอดถ้าโดนถอดแบบนี้ตีพิมพ์อีกไม่ได้แล้วครับแล้วส่งไปงานวิจัยอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะผมยังไม่เคยเห็นใครได้ตีพิมพ์อีกรอบหนึ่งด้วยงานวิจัยตัวเดิมเลยครับนะเพราะว่ามันไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้วอเมริกาแก๊งคอลเซนเตอร์เยอะไหมก็มีพอสมควรส่วนใหญ่เป็นคอลเซนเตอร์จีนกับอินเดียนะฮะสอบติดหมอแล้วอยากไปทำงานเป็นหมอที่อเมริกายังยากอยู่หรือเปล่าก็ต้องสอบมาที่อเมริกาด้วยครับเพราะว่าอเมริกามันต้องสอบมาอีกทีเนาะถ้าสอบผ่านก็น่าจะโอเคทำได้ฮะขอบคุณคุณพริมนะครับที่สนับสนุนมาด้วยกุหลาบนะแล้วก็คุณชนส่งเป็นมิวสิกเพลย์มาให้ก็ขอบคุณด้วยนะครับอืม อันนี้กิน Amoxicillin 2,000 มิลลิกรัมต่อเนื่องถ้าไม่ดีขึ้นนานแค่ไหนถึงจะกลับไปหาหมออีกครั้งหรือจนกว่าจะหมดแผงที่ให้มาก็ตอบไม่ได้ว่าคุณเป็นอะไรอะครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดกินยาฆ่าเชื้อมันจะเริ่มดีขึ้นในประมาณ2-3วันถ้า2-3วันแล้วมันหนักมากกว่าเดิมเนี่ยกลับไปหาหมอใหม่เลยครับนะแต่ถ้าเกิด2-3วันแล้วมันยังทรงๆยังไม่หายไม่เป็นไรกินต่อจนหมดได้คนที่บ้านเป็นผู้ป่วยเบาหวานอายุ48น้ำหนัก91ให้ยา Ribelsus ผมไม่รู้จักตัวนี้เหมือนกันนะฮะ Semaglutide เนี่ยรู้จักแต่ Ribelsus นี่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมีอาการอาเจียนควรทานต่อเนื่องไหมตัว Semaglutide มันจะทำให้เราคลื่นไส้อาเจียนได้อยู่แล้วนะครับอาจจะต้องลดขนาดยาลงมาก่อนเพราะไม่ฉะนั้นก็อาจจะอาการรุนแรงเพิ่มมากกว่าเดิมได้ดังนั้นตรงนี้คุณต้องรีบกลับไปหาหมอนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณหยุดยาไปเลยโดยที่ไม่มียาตัวอื่นมาทดแทนเบาหวานก็จะคุมไม่ได้แล้วมันก็จะเกิดอันตรายตอนที่คุณคุมไม่ได้นั่นแหละนะครับ ความดัน186ควรอันนี้ควรไปรักษาแล้วครับถ้าตัวบน186เนี่ยต้องกินยาแน่นอนนะคุณปรับการใช้ชีวิตยังไงมันก็ไม่ลงมาถึงส่วนที่มันปลอดภัยหรอกครับนะแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณกินยาแล้วมันยัง186อยู่คุณกลับไปหาหมอวันนี้เลยครับเพราะว่ายาไม่ได้ผลแล้วต้องเพิ่มขนาดยาหรืออาจจะมีการเอายาตัวใหม่มาให้กินนะครับไม่สามารถรักษาได้ด้วยตัวเองนะครับบอกว่าเฮ้ยจะรอไปก่อนได้ไหมเราไม่เห็นรู้สึกเป็นอะไรเลยนะไม่ได้ปวดหัวไม่ได้อะไรเลยนะแต่มันวัดได้186ตัวบนเนี่ย ไม่ได้ครับรอไม่ได้เพราะว่าไอ้พวกที่รอนี่แหละที่ที่ผมวิเคราะห์มาหลายๆเคสนี่แหละที่เส้นเลือดสมองอยู่ๆแตกแล้วก็เสียชีวิตไปเลยมันก็เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าความดันมันสูงแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจรักษามันโดยอ้างว่าก็ฉันไม่ได้รู้สึกมีปัญหากับร่างกายยังไงเลยนี่ใช่ไหมครับอยากจะรอนิดหนึ่งใช่ไหมหาหมอมันคิวยากคิวลำบากนะไปรอนานไม่อยากจะไปหาหมอเดี๋ยวมันเป็นโน่นเป็นนี่ไอ้เนี่ยไม่ได้อันนี้ต้องไปนะครับ รีเจกต์หลายครั้งก็เพราะส่งไปวารสารที่ไม่ตรงสโกปก็มีส่วนนะครับความดันต่ำมีวิธีปฐมพยาบาลอย่างไรก็ให้นอนลงยกขาขึ้นครับแต่ต้องแน่ใจว่าเป็นความดันต่ำที่เป็นปัญหานะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราไปที่โรงพยาบาลวัดความดันแล้วมันต่ำแต่เราเดินไปสบายๆไม่ได้มีโรคอะไรอันนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นมันปกติไม่ได้ถือว่าต่ำนะสอบ Trinity ไหมสอบเกรด5ครั้งเดียวแล้วก็ไม่สอบอีกแล้วครับดังนั้นบอกเลยว่าความสามารถทางเปียโนเราไม่ได้สูงนะ ที่บ้านอยู่ขอนแก่นแล้วสอบติดแพทย์มขอนแก่นและมจุฬาจะเลือกเข้าที่ไหนถ้าบ้านอยู่ที่ขอนแก่นก็จะเลือกเข้าขอนแก่นครับมันใกล้บ้านผมจะไปทำไมไกลๆบ้านคือสมัยผมสอบเนี่ยแล้วผมเลือกเข้าแพทย์ผมสอบติดแพทย์ได้ทุกคณะนั่นแหละนะแต่บ้านผมอยู่ใกล้จุฬาผมก็เลือกจุฬาทำไมผมจะต้องไปที่เนี่ยมันไกลๆบ้านด้วยมันไม่มีประโยชน์นะและอะไรรู้ไหมผมมีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าความรู้ที่จะมาเนี่ยมันต้องไม่มาจากอาจารย์ มันต้องมาจากผมเอง ดังนั้นน่ะยังไงผมก็จะเรียนด้วยตัวเองอยู่แล้ว จะค้นทุกอย่างด้วยตัวเองอยู่แล้ว โดยไม่พึ่งอาจารย์ อาจารย์เป็นส่วนเสริมเท่านั้นที่บอกว่าถ้าผมหาอะไรไม่เจออ่านแล้วไม่เข้าใจตรงไหนผมไปขอคำชี้แนะจากอาจารย์เท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้สนใจว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยไหนนะผมเข้าใจว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันใกล้บ้านน่ะอันนั้นแหละดีสุดแล้ว แต่อันนี้แล้วแต่นะถ้าเกิดคุณอยากจะมาจุฬาก็มาได้เพราะว่าจุฬามันก็มีข้อดีมันมีคณะอื่นนะครับเยอะแยะไปหมดแล้วก็ของกินแถวนั้นอร่อยมากนะครับมีสวนลุมให้คุณวิ่งอยู่ด้วยนะครับก็ก็ดีนะถ้าคุณชอบนะ
มีรถไฟฟ้าด้วยขอนแก่นยังไม่มีรถไฟฟ้านะครับฟังเรื่องเล่าว่าภรรยาตายแล้วสามีเสียใจมากตรอมใจตายตามการตายแบบนี้เป็นไปได้ยังไงมีครับมันชื่อโรค Broken Heart Syndrome ให้ลองไปฟังคลิปเรื่องที่ผมวิเคราะห์คุณฉีเซาเฉียนแล้วก็ภรรยาซึ่งฉีเซาเฉียนเนี่ยเขาเสียแล้วภรรยาเขาช่วยจัดงานศพหลังจากนั้นน่ะตอนช่วงที่เขาจัดงานศพอยู่ภรรยาก็เสียตามไปพร้อมกันนะก็เป็นโรคนี้แล้วแหละ Broken Heart Syndrome สงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ CT สแกนที่ปอดเขาฉีดอะไรที่แขนก็มักจะเป็นคอนทราสต์ครับเป็นสีชนิดหนึ่งที่ทำให้เราเห็นเส้นเลือดได้ชัดเจนขึ้นในปอดครับเคยอยู่เมืองไหนมาบ้างมาถึงผมอยู่ฟิลาเดลเฟียก่อนแล้วก็ย้ายมาแอตแลนตาจากนั้นก็ย้ายไปที่ Durham North Carolina แล้วก็ย้ายไปบอสตันสุดท้ายก็กลับมาแอตแลนตาใหม่ก็อยู่เมืองพวกเนี้ยแหละครับขอบคุณคุณชัญญาทุนหรือชัญญาทันนะครับที่ส่งกุหลาบมาให้นะครับ ครับคุณมะลินะส่งหัวใจขอบคุณมากนะครับกลับมาทำงานเมืองไทยหรือเปล่าตอนนี้ยังนะครับถ้าผมกลับไปเมืองไทยก็มันไม่ได้ทำงานที่ผมต้องการและอีกอย่างหนึ่งกลับเมืองไทยผมต้องสอบใหม่ครับถ้าผมกลับไปตอนเนี้ยก็จะเป็นแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปหรือ GP General Practitioner เท่านั้นผมจะไม่ใช่อายุรแพทย์แล้วก็ไม่ใช่แพทย์โรคปอดด้วยไม่มีความเชี่ยวชาญใดๆทั้งสิ้นดังนั้นจะทำงานเป็นแพทย์โรคปอดไม่ได้และล่าสุดครับมันผมเห็นในในประเทศไทยมีการเปลี่ยนรูปแบบการสอบจากแต่เดิมรู้สึกว่าจะเป็นทำข้อสอบแล้วก็ไปฟังแล้วก็ไปสัมภาษณ์อะไรสักอย่างตอนนี้ไม่แล้วเป็นการสอบด้วยสอบกับเคสนะเรียกว่า long case มี2เคสหรืออะไรนี่แหละแล้วถามจากประสบการณ์คนที่ไปสอบมามันยากมากถามเหมือนกับว่าเราต้องเป็น specialist ไปทุกอย่างอะนะครับคือเป็นหมออายุรกรรมธรรมดาคุณยังต้องรู้เลยว่าต้องให้เคมีบำบัดตัวไหนขนาดโดสเท่าไรแล้วต้องเอางานต้องเอาแบบถ้าคนไหนได้รับการเจาะไขกระดูกต้องอ่านไขกระดูกเป็นซึ่งแบบมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะที่อเมริกาเนี่ยโอเคคุณพอรู้คร่าวๆว่าต้องให้เคมีบำบัดตัวไหนก็เก่งแล้วนะแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้เนี่ยคุณต้องให้เป็นโน่นหมอเฉพาะทางเขาเป็นคนสั่งจ่ายส่วนดูไขกระดูกเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องดูเองครับที่นี่มันมีคนเชี่ยวชาญกว่าเราดูนะเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญไปทุกอย่างอันเนี้ย ถ้าผมกลับไปสอบเมืองไทยนะบอกเลยตกนะผมไม่สามารถทำไอ้เรื่องพวกนี้ได้หรอกแล้วผมก็ไม่คิดจะไปทำด้วยนะคิดจะแบบต้องไปอ่านให้มันเป็นคือทำไมผมจะต้องถอยไปอ่านไอ้ไขกระดูกได้ที่ผมไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับทำไมคุณไม่มีสอบแบบส่องกล้องอย่างเงี้ยเออสอบส่องกล้องปอดคือผมเชี่ยวชาญอยู่แล้วผมส่องให้คุณดูก็ได้เร็วกว่าเดิมด้วยเผลอๆจะเร็วกว่าคนที่เขาคุมสอบผมเสียอีกนะครับอืมขอบคุณคุณอิ๋วสังสนิทนะครับที่สนับสนุนมาเนาะกุหลาบเพียบเลย ขอบคุณพี่แอ๋วด้วยนะครับจากกำแพงเพชรสวัสดีจากอเมริกานะฮะแล้วก็คุณคอนนิจิวะแชมมี่นะครับให้ลูกโป่งแล้วก็เอานี้ไปด้วยนี่อืมก็ในเมื่อการสอบที่ประเทศไทยมันยากกว่าเดิมผมก็รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าที่ผมจะกลับไปนั่งสอบไปเรื่องพวกนี้แหละนะครับ ไม่ใช่มันยากเหมือนเดิมนะยากกว่าเดิมอีกต่างหากแล้วก็โรคหลายๆโรคเนี่ยเป็นโรคของทางประเทศไทยซึ่งแบบต้องรู้ลึกรู้เยอะเลยอะแล้วเอาจริงๆนะชีวิตจริงมันไม่ได้ใช้หรอกไอ้ของพวกเนี้ยนะมันไม่จำเป็นต้องรู้ขนาดนั้นแล้วถ้าเกิดคุณออกไปทำงานจริงๆแล้วคุณเจอไอ้ของแบบเนี้ยนะสิ่งที่คุณทำก็คือคุณส่งให้หมอเฉพาะทางแล้วครับคุณไม่รักษาหรอกมะเร็งคุณไม่รักษาเองแน่ๆนะครับ หรือบางทีเอาโรคต่างๆมาออกสอบแต่แบบบางอย่างมันต้องใช้ข้อมูลหลายๆอย่างนี่จะให้ซักประวัติแล้วบอกได้ทุกอย่างนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันอันนี้ก็เยอะเกินไปนะครับผมก็เลยไม่ค่อยเห็นด้วยกับการสอบแบบนี้สักเท่าไรแล้วก็คิดว่าคงไม่สอบนะครับกลับไปเมืองไทยถ้าใครเขาให้ผมไปสอบก่อนแล้วค่อยมาทำงานก็คงก็บ๊ายบายไม่ทำงานถ้าเราทำก็คงจะเป็นโรงพยาบาลที่มันไม่ต้องสอบหรือเผลอๆผมอาจจะไปสิงคโปร์ไปเลยก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมสิงคโปร์ไม่ต้องสอบครับอืมสิงคโปร์เจริญกว่าไทยเปล่า ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเจริญกว่าทำไมสิงคโปร์เนี่ยเขายอมรับ American Board โดยที่ไม่ต้องสอบอะทำไมประเทศไทยต้องไม่ยอมรับด้วยถ้าเกิดเถียงด้วยเหตุผลเดียวกันนะก็คงจะบอกว่าเนี่ยทำไมมันต้องมาสอบสิเราเป็นคนไทยเราไปอเมริกายังต้องสอบคนอเมริกามาประเทศไทยก็ต้องสอบเหมือนกันเพราะว่าโรคของเราเนี่ยมันแตกต่างกันดังนั้นเรามีความจำเป็นจะต้องทำแบบนี้นะแต่คุณไปดูข้อสอบคุณเสียก่อนมันออกเสียยากเสียขนาดนั้นใครเขาจะอยากสอบอะมันก็คงมีแหละที่คนอยากสอบใช่ไหมแต่คนไม่อยากสอบก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าเหมือนผมนี่แหละ เพราะสอบไปมันก็ตกอะนะให้ผมไปอ่านยังไงมันก็ไม่ผ่านอยู่ดี
เสียเวลาเปล่าๆนะไปสิงคโปร์ดีกว่าใกล้เมืองไทยด้วยแล้วก็เงินเดือนก็เผลอๆอาจจะสูงกว่าแถมอะไรรู้ไหมก็ไม่ต้องสอบด้วยสบายนะอืมดูจากออสเตรเลียคุณวันเพ็ญที่เพิร์ธนะครับก็สวัสดีนะครับ ขับซิ่งหรือเปล่าผมก็ขับไม่ซิ่งครับซิ่งอย่างเดียวคือบนทางด่วนตรงที่ไม่มีด่านตรวจนะครับตรงนั้นก็จะซิ่งหน่อยแต่อยู่อเมริกานี่ไม่เคยซิ่งเลยเพราะว่าซิ่งไปก็เท่านั้นนะฮะมันไม่จำเป็นต้องซิ่งรถมันไม่ติดอยู่แล้วนะต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับร่างกายสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายโปรตีนจากอาหารธรรมชาติส่วนไหนที่ร่างกายดูดซึมได้ดีที่สุดโปรตีนจากสัตว์ครับดูดซึมได้ดีที่สุดอืมก่อสร้างกั้นทางมีปัญหาเนาะใช่ ทานยารักษาวัณโรคเวียนหัวช่วงกลางวันรุนแรงต้องไปหาหมอไหมครับถ้ารุนแรงก็ต้องไปหาหมอครับนะเมล็ดทับทิมทานได้หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมไม่ทานมันแข็งไม่รู้จะทานไปทำไมนะฮะผมอยู่คนเดียวใช่ไหมครับไม่ใช่ครับอยู่กัน3 คนนะฮะนอนกลางคืนตื่นขึ้นมาเปิดประตูโดยไม่รู้สึกตัวรู้สึกตัวก็เดินกลับมาต่อแบบนี้เป็นโรคอะไรจะรักษาอย่างไรครับให้ไปตรวจกับหมอโรคทางเดินหายใจที่ดูแลดูแลเรื่องการนอนหลับนะฮะอันนี้เป็นโรคหนึ่งเรียกว่า sleepwalking มันมีวิธีรักษาเหมือนกันแล้วมันก็จะหายเองด้วยนี่ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะฮะสามารถรักษาได้นะเป็นหมอมีกฎเรื่องรอยสักไหมที่เมืองไทยอาจจะมีนะฮะแต่ที่อเมริกาไม่มีเพราะว่าเฟลโลผมก็สักเยอะแยะไปหมดสักคอก็มีสักแขนก็มีสักหลังก็มีตรงหน้าอกก็มีทุกที่ที่มันจะสักนะครับผมนี่ก็ไม่ได้มีแค่ทรงเดียวนะมีผมแบบยาวๆผู้ชายนะผมหยิกๆยาวๆแบบเนี้ยก็มีผมมัดเป็นเดดล็อกอยู่ข้างหลังก็มีทุกรูปแบบนะครับแต่เมืองไทยก็คงจะไม่ได้เนาะเสียงในหูเกิดจากอะไรไปฟังคลิปเสียงในหูครับผมเคยทำไปแล้วนะฮะหมอนหมาหายไปไหนพิงอยู่ครับฉีดยาเข้าชั้นผิวหนังปกติยาจะซึมเข้าระบบไหลเวียนเลือดหมดไหมยาไม่เข้าไปในนั้นครับยามันจะเข้าแค่ตรงใต้ผิวหนังแล้วก็ทำงานอยู่ตรงบริเวณนั้นนั่นแหละครับ เป็นเมมเบอร์ครบ3 ปี4 วันก็ขอบคุณมากนะครับนี่เราให้แสงแก่เมมเบอร์คุณจุ๋มนะครับนี่เอาของไปเยอะๆได้พลุได้ลูกโป่งด้วยก็ขอบคุณที่เป็นเมมเบอร์ติดตามกันมานานนะฮะนี่จริงๆเราต้องถามเมมเบอร์นะว่าทำไมเราถึงเข้ามาติดตามผมได้นานขนาดนี้ทั้งที่คนหลายๆคนอาจจะแบบว่าเข้ามาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่าเข้ามาแบบอาทิตย์หนึ่งก็ออกแล้วกันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะก็ต้องสอบถามคนที่เขาอยู่นานๆนี่แหละ ผมเตรียมอุดมรุ่น60ครับมีแพลนกลับมาไทยไหมมีกลับไปเที่ยวครับมีนี่เท่ากันเลยคุณวัชราพรนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามมาด้วยนะครับเอาลูกโป่งเอาให้แสงไปนะครับนี่พลุด้วยใช้ครีมอะไรบ้างหน้าเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพราะออกกำลังกายกับความเครียดที่ผมสลัดมันออกจากหัวได้เร็วนะครับส่วนครีมนี่ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปติดตามเป็นเมมเบอร์ครับเพราะว่ามันอยู่ในนั้นนะครับผมไม่ได้เอาออกมาให้คนอื่นทั่วไปรู้นะครับ ดูน้องหมีเนยไลฟ์นี่น้องจะไม่พูดอยู่แล้วครับน้องเขาพูดไม่ได้นะเต้นถ้าใครพูดกับหมีรู้เรื่องนี่ก็แปลกแล้วสงสัยการใช้ยาปฏิชีวนะเนื่องจากเป็นหวัดมีเจ็บคอไข้จะรู้ได้ยังไงว่าติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียผมเคยทำคลิปไปแล้วครับว่าติดคอจากไวรัสกับแบคทีเรียมันแยกกันยังไงลองไปค้นหาคลิปนั้นดูครับถ้าเป็นการติดเชื้อจากไวรัสแล้วทานอะม็อกซิซิลินมีผลอะไรไหมครับไม่มีผลดีแต่มีแต่ผลเสียครับอืม ผลดีไม่มีเลยสักข้อเดียวเพราะว่ามันฆ่าเชื้อไวรัสไม่ได้อะม็อกซิซิลินฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับแล้วก็ข้อเสียของมันก็คือผลข้างเคียงเช่นบางคนปวดท้องท้องเสียนะฮะจากตัวเนี้ยแล้วก็ทำให้ติดเชื้ออย่างอื่นง่ายต่อไปเชื้อบางอย่างก็จะดื้อยาได้นะครับแอตแลนตาเลือกเดโมแครตหรือริพับลิกันแอตแลนตาเนี่ยโดยทั่วไปยังเป็น Red State อยู่นะครับจอร์เจียยังเป็น Red State อยู่แต่ว่าผมก็หวังว่ามันจะเปลี่ยนเป็น Blue State บ้างนะฮะเพราะยังไงผมก็จะไม่เลือกทรัมป์อยู่แล้ว ขอนแก่นมีไก่ย่างสวนกวางดีนะฮะลองสอบผ่านแน่นอนไม่ผ่านแน่นอนผมเห็นตัวอย่างข้อสอบแล้วครับผมถึงรู้ว่าผมไม่ผ่านไง
นะเพราะมันมีคนที่เขาเคยสอบมาแล้วเขามาโพสต์แล้วผมก็อ่านดูเฮ้ยที่ไอ้นี่เราไม่รู้เลยอะไม่มีความรู้เลยแม้แต่น้อยอย่างเช่นถ้าให้ผมอ่านผลเจาะไขกระดูกนะผมอ่านไม่ได้เลยนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยแล้วก็ไม่คิดที่จะอยากไปรู้มันนะครับเพราะไม่มีประโยชน์ในการที่ผมจะทำงานอะทำไมผมจะต้องเจาะไขกระดูกย้อมเองแล้วต้องอ่านเองเป็นอีกต่างหากไม่มีประโยชน์นะถ้าสมัยก่อนตอนผมยังเป็นอายุรแพทย์ที่เมืองไทย ไม่ตอนนั้นไม่ได้อายุรแพทย์ยังใช้ทุนอยู่แผนกอายุรแพทย์เนี่ยผมก็มีความอยากรู้เหมือนกันว่าเจาะมาแล้วเป็นยังไงแต่ก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญพอที่จะอ่านแบบทุกเคสได้รู้เรื่องนะแล้วก็ไม่ได้อยากด้วยนะบอร์ดอายุรกรรมบวกปลูกถ่ายปอดไปเลยมันไม่มีนะครับการอ่านงานวิจัยติดตามงานวิจัยได้ไหมเหตุผลที่ถามแบบนี้เพราะปัจจุบันชอบอ้างอิงงานวิจัยเป็นหลักซึ่งงานวิจัยบางอย่างยังอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องมันก็ต้องค่อยๆหัดครับงานวิจัยเนี่ยมันไม่มีใครเกิดมาแล้วอ่านรู้เรื่องหรอกนะงานวิจัยบางงานผมก็อ่านไม่รู้เรื่องเหมือนกันเราก็ต้องค่อยๆอ่านกันไปนะ อืมจริงๆเวลาที่เราอ่านเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้หลายอันอยู่ในเพลย์ลิสต์เรื่องงานวิจัยนะครับวิเคราะห์งานเขียนงานวิจัยคุณลองไปฟังคลิปพวกนั้นดูก็ได้ผมจะบอกวิธีในการอ่านที่ผมอ่านอยู่แล้วนะว่าทำยังไงบ้างแต่แน่นอนข้อแรกเราก็ต้องสกรีนคร่าวๆก่อนว่าบทคัดย่อเขียนว่าอะไรมันน่าสนใจไหมถ้าน่าสนใจลองไปดูวิธีในการทำว่าเฮ้ยมันทำได้ถูกต้องหรือเปล่าหลังจากนั้นก็ไปดูพวกผลงานวิจัยเช่นอาจจะมีพวกกราฟหรืออะไรพวกเนี้ยดูคร่าวๆแล้วคุณก็ลองสรุปด้วยตัวเอง สรุปข้อดีข้อเสียอคติข้อจำกัดของงานวิจัยถ้าเกิดคุณเจอข้อดีข้อเสียนะครับงานนี้มีข้อจำกัดอย่างไรแล้วคุณตอบงานข้อจำกัดได้นะแปลว่าคุณอ่านเข้าใจแต่ถ้าเกิดว่าไม่เจอข้อจำกัดเลยงานนี้มีแต่ดีเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยอันนี้แปลว่าคุณกลับไปอ่านใหม่ครับยังไม่เข้าใจนะยินดีต้อนรับคุณอนุชาผมงามเข้าสู่เมมเบอร์นะครับลองปรึกษาเมมเบอร์ท่านอื่นดูก็ได้ว่าทำไมบางคนติดตามผมมานานขนาดนี้ทำไมบางคนเข้าไปแบบเฮ้ยอาทิตย์เดียวแล้วออกไปเลยนะเจอบ่อยนะแต่ก็มีเมมเบอร์บางคนเหมือนกันที่ชอบส่งข้อความมาหาผมส่วนตัวแล้วมีคนหนึ่งผมก็บอกอะไรเขาว่าอย่าไม่ต้องส่งอะไรมาแล้วนะตอนนี้ก็หายจากเมมเบอร์ไปเรียบร้อยแล้วออกไปตั้งแต่ตอนนั้นนะคิดว่าน่าจะโกรธหรืองอนซึ่งก็แล้วแต่นะผมไม่ได้ง้อใครอยู่แล้วในการจะอยู่ในนี้นะ ถ้าใครเป็นเมมเบอร์ก็จะคงจะสังเกตเห็นว่าคนนี้ทำไมอยู่ๆมันไม่เห็นโพสต์อีกเลยนะครับเขาไปแล้วนั่นเองเชื่อมั่นในตัวเองดีมากก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละครับยึดติดในมหาวิทยาลัยด้วยความที่ยึดติดประสบการณ์อาจารย์ถามว่าเพื่อนร่วมคณะที่มีความมุ่งมั่นเหมือนกันก็อาจารย์กับมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาอยู่กับเราได้แค่ชั่วคราวเนาะอยู่ได้ไม่นานอะแล้วคุณจบมหาวิทยาลัยนั้นมาคุณทำไงอะอาจารย์ก็ไม่ตามมาสอนคุณเนาะใครจะตามสอนคุณล่ะก็ตัวคุณเองนี่แหละดังนั้นถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองเราไม่หมั่นหาความรู้ด้วยตัวเองต่อไปมันก็จะแย่ได้นะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นที่ทดสอบสำหรับการหาความรู้ได้ด้วยตัวเองแต่การหาความรู้ด้วยตัวเองในมหาวิทยาลัยมีข้อดีก็คือมีอาจารย์คอยชี้แนะเราจะได้รู้ว่าวิธีในการหาของเรามันดีไหมอา แต่พอจบไปแล้วเนี่ยไม่มีใครชี้แนะเราต้องลุยเองแล้วนะครับอืมพยาบาลฉีดยาผิดฉีดยากระตุ้นหัวใจให้คนไข้แทนการฉีดอินซูลินตามแพทย์สั่งอันตรายที่เกิดอันตรายที่สุดที่จะเกิดกับคนไข้คือตายครับอันนี้คือรุนแรงที่สุดแล้วมันจะเป็นเดี๋ยวนั้นด้วยนะเพราะมันจะมีภาวะหนึ่งถ้ายาที่บอกเนี่ยคือยา Epinephrine นะครับหรือ Adrenaline ถ้าหมายความถึงยาตัวนี้นะถ้าคุณฉีดอะมันจะมีภาวะหนึ่งซึ่งเรียกว่า catecholamine induced cardiomyopathy ก็คือโรคเดียวกับ broken heart syndrome จากการฉีดเข้าไปนี่แหละโอกาสเกิดยากมากแต่ถ้าเกิดแล้วก็มีโอกาสตายสูงมากเหมือนกันนะครับถ้ารักษาไม่ทันเนาะ แต่โดยส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้เจอแบบนั้นมันจะเจอแค่ใจสั่นขึ้นมาเท่านั้นเองนะแล้วก็ความดันสูงซึ่งถ้าเกิดใครมีโรคความดันอยู่แล้วอาจจะเส้นเลือดสมองแตกไปก็ได้หรือใครที่หัวใจมันมีเส้นเลือดมันตีบอยู่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหาคือมีการขาดเลือดของกล้ามเนื้อหัวใจตอนนั้นได้เหมือนกันนะครับช่วงนี้เกรียนมาทุกคลิปเลยไม่เป็นไรครับมาทุกคลิปเราก็บล็อกมาทุกคลิปนะฮะ ฟังแล้วนึกถึงตอนไปหาหมอสูแต่เมื่อต้องปรับยาหรือให้ยาบางตัวหมอเขาจะกลับไปหาหมอยุรกรรมเพราะหมอยุรกรรมเชี่ยวชาญเรื่องยากว่าใช่ครับของผมเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะรู้เรื่องราวของหมอระบบอื่นเยอะพอสมควรนะแต่เวลาเอาเข้าจริงๆอะ
ถ้าต้องรักษาเนี่ยผมก็จะโยนให้หมอที่เขารักษาด้านนั้นเป็นพิเศษอย่างเช่นผมรู้นะครับว่าเป็นโรคซึมเศร้าต้องใช้ยาอะไรนะรู้ว่าถ้าเป็น panic ยาอะไรที่ใช้ได้รู้ด้วยว่าปรับยายังไงแต่เอาจริงๆถ้ามันมีคนไข้แบบนั้นมาผมจ่ายยาเบื้องต้นได้แต่ผมก็จะส่งไปให้หมอที่เขาดูแลทางด้านจิตเวชเนี่ยเป็นคนดูแลไม่ใช่ผมเป็นคนดูแลเนาะสอบ GP ธรรมดาไม่สอบ Med ครับ Medicine ตื่นตาแห้งมีคนบอกว่านอนแล้วปิดตาไม่สนิทเกี่ยวหรือเปล่าก็บางคนก็เกี่ยวครับถ้าปิดตาไม่สนิทนะมันก็ต้องแห้งได้นะคือถ้าเกิดคนเขามองเราอยู่เอ๊ะไอ้นี่นอนแล้วตามันยังลืมอะไรอย่างเงี้ยหรือปิดไม่สนิทอันนั้นก็แน่นอนว่าคุณจะต้องมีอะไรที่ทำให้ตาแห้งเพราะว่าตามันปิดไม่สนิทก็ต้องหยอดตาก่อนนอนใช้เป็นเจลหยอดตาไม่ใช่น้ำยาหยอดตาธรรมดามันต้องเป็นเจลเหนียวๆเพราะว่าถ้าตามันเปิดเนี่ยถ้าใช้แบบน้ำหยอดเนี่ยมันก็ระเหยไปแป๊บเดียวนะครับมันก็จะตาแห้ง นั้นต้องใช้แบบเจลนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีพัดลมเป่าหน้ามีแอร์เป่าหน้าแน่นอนมันก็ต้องแห้งนะครับเราต้องห้ามเป่าเลยให้เป่าไปทางอื่นให้หมดนะครับหรือบางคนเนี่ยคือหยุดหายใจในขณะหลับแล้วนอนแล้วอ้าปากเงี้ยบางคนคืออ้าปากไม่พอตาปลือเข้าไปอีกต่างหากก็แห้งได้นะครับเหมือนเขากันคนต่างชาติไม่แย่งอาชีพคนไทยหรือเปล่าเลยทำข้อสอบให้ยากๆก็อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเนาะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางที่ไทยเขาคิดยังไงนะครับแต่ว่าผมมองอย่างงี้ ประเทศไทยเนี่ยสูญเสียทรัพยากรสูญเสียคนเก่งๆออกจากระบบราชการเยอะมากเหตุผลหนึ่งก็คือมันไม่มีแรงจูงใจเพียงพอที่จะให้คนอยู่ในระบบอะครับแล้วก็มีคำอ้างต่างๆนานาซึ่งผมฟังแล้วมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไรอะนะอย่างคนที่เป็นระดับทุนคิงทุนเล่าเรียนหลวงทุนกพทุนต่างๆนี่เก่งแบบมากๆเลยนะไม่ใช่เก่งธรรมดานะเก่งกว่าฝรั่งเก่งกว่าคนจีนเก่งกว่าหลายๆชาติเยอะมากเลยแต่ถามว่าเขาไปไหนอะ ก็ไปบริษัทเอกชนไปอยู่ต่างประเทศถามว่าทำไมเขาต้องอยู่ต่างประเทศด้วยก็ชีวิตมันดีกว่านะก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วจะกลับไปทำไมอะโอ๊ยก็ต้องกลับมาช่วยชาติสิอย่างงู้นอย่างงี้ก็ช่วยแล้วแต่ต้องช่วยตัวเองก่อนเนาะเออใช่ไหมถ้ากลับไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วเงินเดือนแบบต่ำกว่า Resident ที่นี่อีกอะแถมงานหนักเงินน้อยโดนบ่นเยอะแยะไปหมดจะไปเป็นทำไมอะนะ ดังนั้นสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าแบบมันเป็นเสียอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งจะให้แก้ไขบอกเลยว่าแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ด้วยนะแล้วคนที่เห็นด้วยกับการสอบระบบเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นหมอในกลุ่มเนี้ยบอกว่าต้องทำแบบนี้แหละถูกต้องแล้วเราต้องยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยที่เราตั้งมาเราจะเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เพราะว่ามันต้องสร้างหมอที่มีคุณภาพ ก็ bla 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 ตั้งอะไรมาเยอะแยะไปหมดแต่ว่าผมก็คงก็แล้วแต่ท่านแล้วกันถ้าเป็นแบบนั้นผมกลับไปผมก็ไม่ทำแบบผมก็ไม่ทำงานด้านผมก็ทำบริษัทตัวเองสิเรื่องอะไรทำอย่างอื่นเสียเวลาหรือไม่ก็ไปประเทศอื่นจบเรื่องนะครับง่ายดีประมาบ่อยเวลาพรีเซนต์จะใช้ Propranolol ระยะยาวไม่ได้มีอันตรายครับสามารถทำได้คลิปเกี่ยวกับการลดน้ำหนักได้ไหมวันนี้มีดูหลายคลิปอยากลดน้ำหนักก็ลดน้ำหนักเนี่ยมันขึ้นกับแคลอรีตรงๆเลยครับ ถ้ากินเข้าไปน้อยกว่าการใช้ออกมาน้ำหนักเราก็จะลดจบเลยนะบางคนจะบอกว่าเฮ้ยเรากินน้อยแล้วทำไมเราถึงอ้วนก็ไอ้สิ่งที่กินน้อยเนี่ยแคลอรีมันยังสูงกว่าครับเราไม่สามารถที่จะลดได้อันนี้คือตรงไปตรงมาที่สุดเลยนะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะอยากลดน้ำหนักเนี่ยก็จะต้องดูปริมาณแคลอรีที่คุณกินเข้าไปให้มันน้อยกว่าที่คุณใช้ออกมานะโดยทั่วไปต้องควบคุมการกินนะการบอกว่าจะไปออกกำลังกายเพื่อให้น้ำหนักลด มันเป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายกว่าจะเผาผลาญแคลอรีจนน้ำหนักลดได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณกินแฮมเบอร์เกอร์นะเดี๋ยวนี้เบอร์เกอร์ก้อนเล็กๆเนี่ยก็500กว่าแคลอรีแล้วคุณรู้ไหมว่าคุณจะต้องออกกำลังกายยังไงให้คุณเผาผลาญ500แคลอรีได้คุณต้องวิ่งเร็วเต็มที่1ชั่วโมงเออถ้าวิ่งไม่เร็วเต็มที่มันอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ก็ไม่จริงเพราะว่าผมวิ่งเร็วเต็มที่เนี่ย1ชั่วโมงผมเผาได้ประมาณ800แคลอรี แต่นั่นคือผมวิ่งนะไม่ให้คุณวิ่งถ้าคุณวิ่ง500แคลอรีผมว่าคุณก็ต้องวิ่งแบบนานอะนานพอสมควรดังนั้นคนที่มือใหม่ในการลดน้ำหนักแล้วบอกว่าจะไปออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญแคลอรีให้เราผอมลงเนี่ยบอกเลยครับเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ก็ยากมากๆนะดังนั้นการควบคุมอาหารการกินจะปลอดภัยกว่านะครับคุณกินอยู่ง่ายบอกว่าหลอดเลือดแดงอุดตันในตำแหน่งก็ก่อนลงขา2ข้างให้ Selostrosol
สอบถามปีทางมีข้อดีข้อควรระวังการใช้ยา มันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษอะครับถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องใช้ก็ต้องใช้แต่ผมมองว่าอย่างงี้มากกว่าว่าถ้ามันมีตำแหน่งนั้นอุดตันเนี่ยแล้วเราสามารถผ่าตัดได้หรือใส่ stent ได้น่าจะเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดคุณผ่าเสร็จแล้วมันยังมีอาการไอ้ยาพวกนั้นเนี่ยก็จะเป็นยาที่เอามาช่วยเหลือได้นะครับก็ได้ทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นอ่าไม่ว่าจะเป็นยาอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าคือ มันยาพวกนั้นมันจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่คุณมีอาการเจ็บขาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเจ็บขาจากการที่ขาดเลือดมันก็ต้องใช้ยากลุ่มนี้นี่แหละมันเป็นยาที่เขาเรียกอะไรอะเอาไว้ขยายหลอดเลือดแต่มันไม่ได้ทำให้หลอดเลือดหายตันนะถ้าหลอดเลือดมันตันการไปผ่ามันออกการทำ bypass การไปใส่ stent เนี่ยจะเหมาะสมกว่าการใช้ยาพวกนี้แต่สำหรับคนที่ผ่าไม่ได้นะครับเพราะว่ารอยโรคมันเป็นทีเดียวทั้งอันเลยเงี้ยอันนั้นก็อาจจะเป็นจะต้องใช้พวกกลุ่มนี้แหละ Xylostazol นะครับ อืมอ่ามีอะไรอย่างอื่นอีกมั้งไซลอซาซอลมีอะไรอีกดีมันเป็นยาที่ต้านการเกาะตัวของเกล็ดเลือดดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องระวังกับการกินคู่กับยาตัวอื่นที่ต้านเกล็ดเลือดถ้าเกิดว่าหมอไม่ได้สั่งก็อย่าไปกินมันนะครับอืมที่เหลือส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครมีปัญหาอะไรจากยาตัวนี้นะไม่มีเลยถ้ามีก็มีน้อยแต่บางคนอาจจะมีเรื่องระบบท้องไส้หน่อยคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียปวดหัวอย่างเงี้ยได้บ้างนะครับแค่นั้นเองนะมีเสียงกึกที่หูปวดท้ายทอยด้วยควรไปหาหมอหูก่อนใช่ไหมครับใช่ครับให้เขาซักประวัติก่อนนะเพราะถ้าบอกแค่ปวดมีเสียงที่กกหูมีเสียงกึกที่หูกับเสียงปวดท้ายทอยคือมันมาพร้อมกันหรือเปล่าหรือมาไม่พร้อมกันถ้ามาไม่พร้อมกันก็คนละเรื่องแล้วครับเราอาจจะต้องมาแยกนะ CT จำเป็นต้องฉีดสีไหมไม่จำเป็นครับแต่ต้องถามคุณหมอเขาก่อนว่าเขาจะดูอะไรเพราะว่าบางกรณีต้องฉีดสีนะอย่างเช่นถ้าจะดูต่อมน้ำเหลืองหรือจะดูหลอดเลือดเนี่ยต้องฉีดสีไม่ฉีดก็ทำไปก็เสียประโยชน์เปล่านะครับมองไม่เห็นอะไรนะอืมดังนั้นถ้าเกิดว่าหมอเขาไม่ได้คิดจะดูหลอดเลือดไม่คิดจะดูตัวก้อนอะไรสักอย่างนะไม่ต้องฉีดสีนะเช่นถ้าเราตรวจมะเร็งทั่วไปเนี่ยไม่ต้องฉีดสีก็ได้นะ หรือตรวจดูเนื้อปอดเช่นว่าสงสัยว่าเป็นปอดอักเสบสักอย่างอันนี้ก็ไม่ต้องฉีดสีเหมือนกันนะครับขอบคุณคุณสิริอาราดานะครับที่ส่งกุหลาบมาเนาะทำ Hep B เคยตรวจแล้วมีภูมิผ่านทา5ปีตรวจซ้ำเจอ weekly positive ก็ไม่เป็นไรครับตรวจ weekly positive ก็ดีแล้วครับเป็นฝีคณะสุดต้องผ่าตัดเลยกังวลผลข้างเคียงหลังการผ่าตัดมีคำแนะนำอะไรให้หายกังวลหรือเปล่า อืมมันก็ไม่สามารถทำให้เราหายกังวลได้เนาะแต่ผมคิดอย่างงี้ว่าถ้าเกิดคุณเป็นฝีคณสูตรแล้วไม่รักษาให้มันจบเรื่องไปเนี่ยมันก็จะเป็นซ้ำแล้วก็เวลามันเป็นซ้ำแล้วจะรักษายากขึ้นนะครับเราก็คิดโดยตรรกะว่าการที่เราจัดการกับมันตั้งแต่แรกเนี่ยน่าจะเป็นผลดีกับร่างกายเรามากที่สุดเนาะส่วนถ้าเรากังวลมากๆเนี่ยบางทีหมอก็จะให้ยาคลายกังวลเช่นถ้าเรากิน Lorazepam เป็นยา Benzodiazepine ระยะเวลาสั้นๆก่อนที่เราจะไปผ่าตัดก็จะสามารถช่วยลดความกังวล ในคืนก่อนผ่าตัดทำให้เรานอนหลับได้ครับก็ลองขอหมอเขาดูนะครับคลิปของผมมีหลายคลิปแต่ยังดูไม่จบของมันจบยากครับมี1,600 1,700คลิปแล้วครับตอนนี้นะจบได้ก็เก่งแล้วครับถ้าพิมพ์ชื่อนามสกุลจริงของบางคนตามด้วยหิวแสงเขาจะสามารถฟ้องเราได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันก็ไม่น่าได้หรอกเนาะขอบคุณคุณสิริอาราดานะครับมาทาง2ช่องทางเลยก็ให้ลูกโป่งไปนะจริงๆผมรู้ว่าคุณอยากได้ลูกโป่งถ้าอยู่ใน TikTok มันไม่มีลูกโป่งให้คุณได้ใช่ไหมก็ต้องมาฟังทางนี้แหละมันถึงจะมีลูกโป่งให้ แสดงว่าจริงๆแล้วยังเป็นเด็กอยู่ข้างในนะครับอยากได้ลูกโป่งอยู่ดีนี่ให้อีกลูกแล้วกัน
ติดตามเพราะว่าอ่านทุกคำถามไม่แคร์ใครนะครับตอบคำถามถ้ามีงานวิจัยก็เราก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ คือจริงๆเนี่ยผมก็เคยสมัยก่อนนะไปคอมเมนต์ช่องอื่นบ้างเพราะว่าอยากจะได้คำตอบบางอย่างแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรเลยไม่อ่านด้วยซ้ำไปนะครับหรือถ้าเป็นดาราเนี่ยก็ดารานักร้องนี่ไม่สนใจเลยเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเขียนอะไรไปไม่มีคำตอบกลับมาแน่นอนเขาไม่มาอ่านมันเยอะนะครับเขามีต่อให้เขามาอ่านมากดมาเขียนอะไรสักอย่างเนี่ยก็ส่วนใหญ่นะไม่ใช่ตัวเขาน่าจะเป็นทีมของเขาเนื่องจากว่าเขามีหลายช่องทางแล้วมันเยอะเสียเหลือเกินเขาทำไม่ไหวนะครับแต่สำหรับผมรู้สึกว่า ตัวเองต้องอ่านทุกอันถ้าเป็นไปได้แล้วก็พยายามตอบทุกอย่างด้วยความรู้ที่มีทั้งหมดนะครับอืมติดตามก่อนเป็นเมมเบอร์เป็นปีเลยนะครับก็ขอบคุณนะครับที่คุณจุ๋มติดตามมาเนาะประสบการณ์ทำการทดลองเกี่ยวกับสัตว์แล้วต้องผูกพันกับเขาไหมไม่เคยครับและผมจงใจที่จะไม่ทำด้วยเพราะว่าไม่ชอบการพรากชีวิตสัตว์นะครับอืม ดังนั้นเวลาที่ผมทำงานเกี่ยวกับพวกเนี้ยผมก็จะบอกเลยว่าถ้าผมต้องทำงานกับสัตว์น่ะไม่ทำทำงานกับเซลล์กับเลือดธรรมดากับคนเนี่ยโอเคนะครับดังนั้นไม่เคยมีปัญหานะครับเคย sleepwalking ครั้งหนึ่งตอนทำโครงงานมปลายนะครับเพื่อนบอกหนูก็ลุกขึ้นเปิดประตูออกไปมารู้ตัวอีกทีอยู่ห้องตัวเองชั้นล่างก็มีแบบนั้นเหมือนกันการยับยั้งการเจริญของเนื้องอกมะเร็งโดยใช้เข็มทิ่มๆและความเย็นฮะกลไกรักษาผลลัพธ์ของรักษาเนื้องอกที่ปอด อันนี้ไม่น่าจะใช้ความเย็นนะคือแต่มันก็มีหลายแบบเหมือนกันเราเรียกว่า cryotherapy มีจริงๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ามันเป็นมะเร็งผิวหนังเนี่ยถ้ามันเป็นตื้นๆเนี่ยเราสามารถใช้ความเย็นได้แล้ว freeze เลยก็คือทำให้เซลล์มันตายไปเลยเป็นน้ำแข็งแล้วก็มันก็หลุดลอกออกไปในปอดเราก็จะมีเหมือนกันถ้าเป็นมะเร็งที่มันอยู่ในทางเดินหายใจอะที่เราส่องกล้องแล้วเราเจอเราสามารถ freeze แล้วดึงมันออกมาได้นะครับแต่ก็ไม่ค่อยทำแบบนั้นกัน เพราะว่ามะเร็งในปอดเนี่ยมันจะเป็นก้อนกลมๆวิธีการรักษาเราจะมีบางอย่างมันมีหลายทางเลยเช่นradio frequency ablation เข้าไปถึงแล้วเราก็ยิงคลื่นวิทยุนั้นไปเพิ่มความร้อนในตัวอ่าตัวก้อนทำให้มันตายก็สามารถทำแบบนั้นได้SBRT นะครับก็เป็นอ่าเป็นการฉายแสงเฉพาะที่เล็กๆนะหรือการฝังแร่ส่องกล้องเข้าไปแล้วเอาแร่ไปแร่กัมมันตภาพรังสีไปยัดไว้ตรงที่มันมีมะเร็งเนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นประมาณ20นาทีแล้วเอาแร่ออกเนี่ยก็เป็นวิธีในการรักษาได้เหมือนกันนะครับคือสรุปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนมันก็คือการทำให้เซลล์มะเร็งมันตายโดยตรงโดยกายภาพเหมือนกับเวลาที่คุณโดนไฟลวกแล้วก็เซลล์ตายอย่างเงี้ยนะหรือโดนน้ำแข็งเยอะๆแล้วก็ตายอันนี้ก็เหตุผลเดียวกันนะครับ คลิปฝรั่งบอกว่าใบเสร็จมีหมึกที่เป็นพิษอันตรายห้ามจับโอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับนั่นเยอะเกินไปแล้วติดตามเพราะว่าอ่านเร็วก็ดีแล้วครับชอบเพลง Diddy ไม่เคยฟังเหมือนกันเนาะล่าสุดไปเชื่อมโยงกับอสุจิไม่วิ่งว่าเป็นเพราะวัคซีนแล้วก็ Spike โปรตีนในลูกอัณฑะมีเต็มไปหมดแต่พอเข้าไปดูกดลิงก์ไม่มีคำว่า Spike แล้วก็วัคซีนสรุปไปเอาหลายเรื่องมาโยงกับโควิดเองก็ประมาณนั้นแหละครับนะคืองานวิจัยที่แปะไว้แต่ละอันเนี่ยรู้สึกว่า มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่นะครับแล้วในงานวิจัยเข้าไปอ่านไม่ได้สรุปได้แบบที่เขาบอกเลยสักนิดเดียวเอออันนี้แหละเวลาที่ผมอ่านงานเขียนอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีอ้างอิงเนี่ยถ้าคุณจะแม้แต่กดไปดูสักนิดหนึ่งอ่านมาสักนิดหนึ่งก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยนี่มันมั่วนี่หว่านะครับแล้วเวลาที่เราเขียนหนังสือกันเนี่ยมันจะมีหมอบางคนหรืออาจารย์บางท่านเนี่ยเขียนแล้วก็ชอบใส่ reference เข้าไปเยอะๆมีอ้างอิงเยอะๆเพราะว่าดูแล้วมีภูมิดูแล้วเท่ดูแล้วบอกว่าของฉันนั้นแน่นปึ๊กเลย แต่ถ้าคุณคลิกเข้าไปอ่านสักนิดหนึ่งก็จะรู้ว่าอุ๊ย reference ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่พูดเลยบางอันใส่มาผิดอันอีกต่างหากเออนะครับแล้วก็จับแพะชนแกะก็มั่วหมดก็คือพวกเนี้ยพูดง่ายๆนะคือเขาไม่มีหลักฐานไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะบอกว่าเป็นอะไรแต่ก็จะพยายามหาอะไรก็แล้วแต่มาเชื่อมจนกระทั่งเสริมสร้างในการพูดของเขาได้นะครับ ปอดเป็นฝ้าจะหายเองได้หรือเปล่าอาจารย์ไม่ได้ให้ยาอะไรมาก็ขึ้นอยู่กับมันเป็นเพราะอะไรนะครับบางอย่างก็หายเองได้บางอย่างมันก็ไม่หายเองดังนั้นต้องสอบถามคุณหมอที่เขารักษาว่าเขาสงสัยเป็นโรคอะไรนะครับ
แล้วเอาชื่อโรคทางการแพทย์มาถามผมแล้วผมจะบอกคุณได้นะแต่ถ้าบอกว่าปอดเป็นฝ้าอย่างเดียวผมตอบไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามีเหตุผลเยอะแยะไปหมดนะผมน่าจะเป็นคนเดียวที่ทำคลิปให้ข้อมูลทางการแพทย์มากสุดในประเทศไทยแล้วไม่ผมคิดว่าน่าจะมีคนมากกว่านะครับมีหมอหลายคนที่ให้ความรู้ทางการแพทย์แต่มันก็อาจจะหลากหลายไม่เท่าผมนะผมอาจจะหลากหลายเยอะหน่อยนะครับถ้าหมอโรคไตเขาให้ความรู้เรื่องไตนะหมอโรคปอดอย่างหมอวินัยก็เรื่องโรคปอดเป็นหลักแล้วหลังๆก็อาจจะมีการสัมภาษณ์หมอที่จากสายงานอื่นบ้างนะครับหรือว่าจากวิดีโอตัวเองก็มีนะครับหรือหมอวีเงี้ยหมอวีก็จะเป็นเรื่องสมองแล้วก็มีเรื่องอื่นๆปนมาด้วยนะครับอืมก็มีหลากหลายคนที่